สติ MSR ว่างโน้มคุณแห่งท่านมาสเตอร์โน้มคุณแห่งพระนิพพานนอบน้อมพระรัตนตรัยอันประเสริฐนอบน้อมปฏิบัติสมาธิอิทธิพลหมู่คณะโดยพร้อมเพรียงกันเจ้าค่ะโน้มให้ทุกท่านอยู่ในท่านั่งที่สบายแล้วก็สอดคล้องนะจากการที่เรานั่งสมาธิโน้มฟังธรรมบรรยายกายสงบใจสงบนอบน้อมบุญกุศลมงคลศักดิ์สิทธิ์หลับตาเบาๆอยู่ในท่านั่งสมาธิตามปกตินะที่เราปฏิบัติส่วนตัวหรือว่าส่วนรวมมันก็จะมีท่าเข้าของเรานะ1 2 3ปึ๊บมันก็จะเข้าวางมืออย่างผ่อนคลายก็หลับตาแบบว่าไม่เม้มหัวตาเช็ดดูนะทุกคนแล้วก็ระหว่างที่ดำพูดอยู่นี้นะทุกคนก็อาจจะชาร์จพลังไปด้วยเลยก็ได้นะวางฐานจิตไว้ที่หน้าผากแล้วก็ภาวนา MSR แล้วก็ใคร่ครวญสภาวะธรรมตามความเป็นจริงเสียงจากที่ดำเกิดดับอยู่นี้วางกายนะให้เบาที่สุดเย็นร้อนอ่อนแข็งหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกไม่ต้องบังคับลมหายใจไม่ต้องทำจิตให้ว่างเพียงรู้สิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงขณะนี้กายกำลังนั่งลมหายใจกำลังเกิดขึ้นแล้วดับไปหายใจเข้ากายยังมีชีวิตหายใจออกเวลาของชีวิตผ่านไปอีกขณะหนึ่งตอนนี้ทุกคนภาวนา MSR ชาร์จพลังจิตที่ตาที่3รู้ลมหายใจรู้กายรู้ใจโดยไม่เข้าไปเป็นเจ้าของสิ่งใดนอบน้อมพิจารณากายตามความเป็นจริงกำหนดรู้กายนี้ว่ากายไม่ใช่สิ่งงดงามและมั่นคงตลอดไปแต่เป็นส่วนประกอบที่ต้องดูแลต้องชำระต้องเปลี่ยนแปลงและเสื่อมไปตามเหตุปัจจัยเกสาโลมานักขาทันตาตะโจเกสาโลมานักขาทันตาตะโจผมขนเล็บฟันหนังภาวนาย้อนกลับตะโจทันตานักขาโลมาเกสาเกสาโลมานักขาทันตาตะโจพิจารณาว่าผม
เปลี่ยนขนก็เปลี่ยนเล็บก็ยาวและแตกหักฟันก็สึกกร่อนผิวหนังก็เหี่ยวย่นทั้งหมดนี้เป็นเพียงธรรมชาติของรูปกายมิใช่สิ่งที่ควรเกลียดและมิใช่สิ่งที่ควรหลงยึดว่าเที่ยงแท้รู้กายโดยไม่รังเกียจกายดูแลกายโดยไม่ยึดกายว่าเป็นของเราการเวลากำลังกลืนกินชีวิตกาโลขะสะติภูตานิสัพพาเนวะสะหัตตนาการย่อมกินสัตว์ทั้งปวงพร้อมทั้งกินตัวมันเองการเวลากำลังกินวัยเด็กกินความหนุ่มสาวกินกำลังของร่างกายกินความทรงจำกินโอกาสกินวันคืนและกินอายุของเราอยู่ทุกขณะทุกลมหายใจเข้าชีวิตยังดำรงอยู่ชั่วคราวทุกลมหายใจออกเวลาส่วนหนึ่งได้ผ่านไปแล้วและไม่ย้อนกลับมาอีกจงเห็นความจริงนี้โดยไม่หวาดกลัวความตายมิได้เพิ่งเริ่มเข้ามาในวันสุดท้ายแต่ความเสื่อมกำลังทำหน้าที่อยู่ในทุกขณะวันคืนล่วงไปอายุลดลงชีวิตเข้าใกล้ความแตกดับโน้มถามใจตัวเองอย่างเบาๆด้วยความสงบว่าเวลาที่เหลืออยู่เราจะใช้สร้างเหตุแห่งทุกข์หรือสร้างเหตุแห่งความพ้นทุกข์ลองหยุดนิ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกสัก3 รอบนะคะลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกรู้เฉยๆรู้ซื่อๆโน้มพิจารณาสรรพสัตว์ในภพทั้ง3กามภโวรูปภโวอรูปภโวกามภพรูปภพและอรูปภพสัตว์ในกามภพไม่ว่าจะอยู่ในภูมิแห่งความสุขหรือความทุกข์เมื่อยังเกิดจากเหตุปัจจัยย่อมเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไปตามกรรมผู้ดำรงอยู่ในรูปภพแม้มีความสงบละเอียดก็ยังอยู่ภายใต้ความเกิดและความดับดำรงอยู่ในอรูปภพแม้มีภาวะจิตละเอียดประณีตเมื่อเหตุแห่งภพหมดกำลังภพนั้นย่อมสิ้นสุดไม่มีภพใดที่เกิดขึ้นแล้วจะคงอยู่ตลอดไปไม่มีภูมิใดหลบพ้นความไม่เที่ยงได้ตราบใดที่ยังมีการปรุงแต่งย่อมมีความเสื่อมและความดับโน้มบุญกุศลมงคลศักดิ์สิทธิ์
อิทธิพลหมู่คณะโน้มแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายโน้มสัตว์ทั้งหลายผู้ยังถูกชราพยาธิและมรณะไล่ตามจงรู้เหตุแห่งทุกข์จงละเหตุแห่งทุกข์จงเข้าถึงความสงบตามกำลังแห่งตนอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนที่บังคับบัญชาได้เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงตนสภาพเดิมไม่ได้เพราะเป็นอนัตตาอนิจจังไม่เที่ยงลมหายใจเกิดแล้วดับเสียงเกิดแล้วดับความรู้สึกเกิดแล้วดับความคิดเกิดแล้วดับอารมณ์เกิดแล้วดับกายนี้ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้สิ่งใดเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นไม่อาจให้ความมั่นคงถาวรเมื่อเข้าไปยึดของที่เปลี่ยนแปลงว่าต้องเป็นอย่างเดิมใจย่อมถูกบีบคั้นสัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตาไม่อยู่ในอำนาจเราสั่งกายไม่ให้แก่ไม่ได้สั่งความรู้สึกไม่ให้เปลี่ยนไม่ได้สั่งความคิดไม่ให้เกิดไม่ได้สั่งสิ่งทั้งหลายให้เป็นดังใจตลอดไปไม่ได้สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนเห็นความคิดเป็นเพียงความคิดเห็นความรู้สึกเป็นเพียงความรู้สึกเห็นกายเป็นเพียงรูปธรรมเห็นจิตเป็นธรรมชาติที่เกิดรู้ตามเหตุปัจจัยไม่ต้องผลักไสไม่ต้องดึงไว้เพียงรู้แล้ววางเมื่อรู้ว่าเวลาของชีวิตกำลังลดลงจงปลุกธรรมที่คุ้มครองโลกขึ้นในใจฮิริโอตัปปะความละอายต่อการทำชั่วและเกรงกลัวต่อผลของการทำชั่วฮิริมิใช่ความเกลียดตนเองแต่คือใจที่มีศักดิ์ศรีละอายที่จะคิดพูดหรือทำสิ่งที่เบียดเบียนโอตัปปะมิใช่ความหวาดระแวงแต่คือปัญญาที่เห็นว่ากรรมมีผลการกระทำทุกอย่างย่อมให้ผลตามเหตุปัจจัยโน้มถามใจตัวเองอย่างซื่อตรงว่าเมื่อชีวิตมีเวลาจำกัดเรายังควรเสียเวลาไปกับความโกรธหรือไม่เมื่อสิ่งที่ต้องจากไปเราควรเบียดเบียนกันหรือไม่เมื่อกรรมติดตามผู้กระทำเราควรเลือกคิดพูด
และทำเช่นไรนอบน้อมโน้มตั้งจิตอธิษฐานอย่างมีสติข้าพเจ้าจะละสิ่งที่เป็นอกุศลข้าพเจ้าจะรักษากายและวาจาข้าพเจ้าจะไม่ประมาทในวันคืนข้าพเจ้าจะใช้เวลาที่เหลือเพื่อสติศีลสมาธิและปัญญาโน้มกลับมารู้ลมหายใจตามธรรมชาติไม่ตามอดีตไม่คาดหวังอนาคตไม่สร้างเรื่องราวเพิ่มในปัจจุบันขณะนี้มีเพียงลมหายใจความรู้สึกตัวและธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนแปลงเมื่อความคิดเกิดรู้ว่าเกิดเมื่อความคิดดับรู้ว่าดับไม่ผลักไสความคิดไม่เข้าไปเป็นความคิดปล่อยให้จิตสงบมิใช่เพราะบังคับให้ว่างแต่เพราะไม่เข้าไปยึดสิ่งที่กำลังเกิดดับเนตังมะมะเนโสหะมัตนินะเมโสอัตตาสิ่งนี้ไม่ใช่ของเราสิ่งนี้ไม่ใช่เราสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวตนของเราพิจารณาความคิดว่าไม่ใช่ตัวตนที่เที่ยงแท้ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุดำรงอยู่ชั่วคราวและดับไปตามเหตุจิตที่เห็นตามความจริงย่อมคลายการถือมั่นจิตที่ไม่ถือมั่นย่อมเบาจิตที่ไม่ไล่ตามอดีตไม่พะวงอนาคตและไม่ยึดปัจจุบันย่อมสงบว่างและตั้งมั่นการเวลากินอายุเราได้แต่อย่าปล่อยให้วันคืนกินชีวิตไปอย่างไร้สติเมื่อยังมีลมหายใจจงรู้ตัวจงละชั่วจงทำกุศลจงชำระใจและอย่าประมาทหายใจเข้าลึกๆอย่างอ่อนโยนรู้ทั่วทั้งกายแล้วก็หายใจออกยาวๆวางความยึดถือเท่าที่วางได้รู้ MSR รู้ลมหายใจค่อยๆขยับมือเท้าโพสภาวะก่อนที่เราจะออกจากสมาธิก็ได้นะคะอัปปะมาเทนะสัมปะเทถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมโน้มปัญญาที่เกิดขึ้นณขณะนี้เป็นเหตุให้เราดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทมีหิริโอตตัปปะรู้กายรู้ใจและเห็นสรรพสิ่งตามกฎแห่งไตรลักษณ์นอบน้อมบุญกุศลอิทธิพลหมู่คณะณช่วงเวลานี้โน้มถึงผู้มีพระคุณคุณครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งสิ้นคุณแห่งท่านมาสเตอร์คุณแห่งพระนิพพานนอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาโน้มตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันโน้มให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดทุกคนก็ค่อยๆออกจากสมาธิ
แล้วก็โฮสภาวะนะด้วยสภาวะละมุนละม่อมอ่อนโยนอบอวลมหากุศลอิทธิพลหมู่คณะค่ะ